สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็จะนำเอาไซโก้ในตระกูลไดเวอร์นะฮะหรือว่านาฬิกาสำหรับนักดำน้ำนะฮะมาให้ดูกันนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่มีความสวยงามมากๆเลยรุ่นหนึ่งนะครับแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับมีกล่องแข็งด้านนอกนะครับตัวกล่องเนี่ยดูสวยงามดูแข็งแรงมากๆเลยนะครับเปิดมาข้างในนะครับก็จะเจอตัวนาฬิกาวางไว้แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นไซโก้ในตระกูล Prospect นะฮะก็เป็นตระกูลสำหรับดำน้ำโดยเฉพาะเลยแล้วก็เป็นรุ่นที่ใช้เครื่องค่อนข้างจะโอเคละซีรีส์นี้นะฮะรหัส SPB 077 J1 J1 เนี่ยหมายความว่าเป็นโมเดลที่ผลิตในญี่ปุ่นอย่าง Psycho 5รุ่นที่แบบไม่แพงมากเนี่ยมันก็จะเจอคำว่า K1 บ่อยๆอันนั้นคือผลิตในแถวๆเอเชียนะฮะตัว J1 ก็จะมีความแบบพรีเมียมมากกว่าเดี๋ยวมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับเขามีชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะฮะถ้าเกิดจะให้เรียกชื่อเต็มๆตามที่ Psycho เขาตั้งไว้เลยนะครับรุ่นนี้มันจะมีชื่อว่าThe 1968 Automatic Driver Modern Reinterpretation นะฮะค่อนข้างยาวมากนะครับผมก็จะเรียกว่า SPB 077 มากกว่านะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียกว่า MM 200นะครับหน้าตาแบบนี้หลายๆคนเขาก็จะเรียกว่าเป็นโมเดลตระกูล Marine Master นะครับคือโมเดลตระกูลดำน้ำที่ราคาค่อนข้างสูงของไซโก้นะครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็นนาฬิกาที่ดำน้ำได้200 เมตรเขาก็จะเรียกว่า MM 200 อะไรแบบนี้นะครับมาว่ากันด้วยเรื่องราวของเจ้าตัว MM 200 ตัวนี้นะครับจากที่ไซโก้เขาใช้คำว่า reinterpretation เนี่ยครับมันแปลได้ง่ายๆว่าการตีความใหม่นั่นเองนะฮะหมายความว่าเรือนนี้มันถูกออกแบบมาจากการตีความใหม่ของนาฬิกาดำน้ำบางเรือนของไซโก้ในอดีตประมาณนั้นนะครับซึ่งเขาก็จะนำเอาตัวเอกลักษณ์บางอย่างของนาฬิกาดำน้ำของไซโก้ในอดีตเนี่ยมาใส่ไว้ในเรือนนี้หลายๆส่วนเลยแล้วก็ผสมผสานกับเรื่องราวใหม่ๆผสมผสานกับเทคนิคการผลิตใหม่ๆนะฮะก็เลยออกมาเป็นเรือนนี้ที่ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็ดูโมเดิร์นขึ้นมากๆเลยด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นเรือนที่มีความสมส่วนมากๆเรือนหนึ่งของนาฬิกาดำน้ำระดับท็อปของไซโก้นะครับผมว่าเป็นเคสที่สวยมากๆรุ่นหนึ่งเลยของตัวไซโก้นะฮะรูปทรงของเคสมันดูดีมากๆเลยนะฮะมีการขัดเงาขัดด้านเล่นมุมแข็งแรงบึกบึนทนทานมากๆนะฮะแต่ว่ายังคงความเพรียวแล้วก็ความสวยงามอยู่เป็นเคสเชฟของไซโก้ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับตัวเบเซลของ MM 200เนี่ยมันจะมีความบางกว่าตัว MM 300หรือว่าตัวอื่นๆของไซโก้นะฮะมันจะแบบเป็นเบเซลเล็กๆไม่ได้ใหญ่เตะตามากนะครับแล้วก็มีการเคลือบเงาแบบให้มันสะท้อนแสงอะไรแบบนี้ได้นะฮะซึ่งมันก็จะดูไม่รกตาผมเนี่ยจะไม่ชอบให้เบเซลมันใหญ่เกินไปเพราะมันจะดูเกะกะเถอะทะนะฮะตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยเขาจะใช้สีดำด้านนะครับด้านในเนี่ยมันจะไม่มีความสะท้อนแสงใดๆทั้งสิ้นนะฮะจะเป็นแมตต์แบล็กเลยแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยหลายๆคนชอบแซวว่าเป็นเข็มเมาส์เหมือนเมาส์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับเท่ๆดีดูใหญ่โตอลังการมากก็ตามภาษานาฬิกาดำน้ำนะครับคือเข็มต้องใหญ่เพื่อจะให้มีตัวลูมหรือว่าสารเรืองแสงเนี่ยเยอะๆนะฮะเวลาเราลงที่มืดเนี่ยมันจะได้สว่างวาบขึ้นมาจะได้เห็นได้ชัดในที่มืดอะไรแบบนั้นนะครับหลักชั่วโมงหลักอะไรเนี่ยก็ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยอารมณ์ประมาณเหมือนโรเล็กซ์เลยนะครับเป็นหลักที่ดูชัดมากๆในที่มืดไอเรือนพวกนี้เวลาสมมุติว่าเราเดินผ่านแดดใช่ไหมฮะแล้วก็เดินเข้าอาคารไอ้นาฬิกาเนี่ยมันก็จะสว่างวาบขึ้นมาเลยนะฮะตรงปลายน้ำนะครับก็จะดูแบบฟินๆไปอีกแบบเม็ดมะยมของรุ่นนี้จะอยู่ที่ตำแหน่ง4นาฬิกานะฮะเป็นสกรูดาวด้วยก็คือต้องหมุนออกมาก่อนเป็นระบบที่ทำให้แบบกันน้ำเข้าได้ลึกขึ้นนะครับขึ้นลานด้วยมือก็ได้เรือนนี้ก็สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับเครื่องของตัวนี้เนี่ยตามสเปคนะครับเป็น 6R15 นะครับเป็นเครื่องในตระกูลซีรีส์เดียวกันกับพวกซาร์ฟพวกซาร์ฟหรือว่าพวกซูโม่นะฮะก็เป็นเครื่องตัวท็อปๆหน่อยของไซโก้ละใช้งานได้ดีไม่มีปัญหานะครับความคลาดเคลื่อนก็ไม่ได้สูงมากถือว่าโอเคมากๆเลยตัวกระจกเนี่ยเป็นแซฟไฟร์นะฮะแล้วก็มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนเข้ามาด้วยทำให้เวลาเราเจอแดดมากๆเนี่ยมันก็จะติดเทาๆตุ่นๆหน่อยไม่ได้สะท้อนเต็มๆแบบพวกเรือนทั่วๆไปนะครับแล้วก็เวลาเราอยู่ในที่ร่มอะไรแบบนี้ถ้าเรามองไกลๆมันก็จะเห็นตัวหน้าปัดค่อนข้างจะเคลียร์มากไม่ได้มีอะไรมาสะท้อนกวนตาเรานะฮะมาดูส่วนของสายกันบ้างนะครับสายของเรือนนี้เนี่ยมีการเคลือบ DLC ด้วยนะครับหรือว่า Diamond Light Coating หรือว่าทางไซโก้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Diamond Shield นะครับก็จะเป็นสารเคลือบโลหะที่ทำให้แบบผิวของพวกโลหะมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความเงางามแล้วก็การสะท้อนเล่นกระแสงแบบนี้ได้ดีขึ้นมากๆเลยนะฮะมันก็เป็นความเงาในระดับเดียวกับพวก SARX 035อะไรแบบนี้แต่ด้วยความที่สายของรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้มีชิ้นส่วนที่มันเป็นอะไหล่เงาเข้ามาด้วยนะครับมันเป็นการขัดด้านทั้งหมดเลยแล้วก็เคลือบ DLC เข้าไปเนี่ยทำให้มันอาจจะยังแบบไม่ได้สะท้อนแสงแบบลักชัวรี่จัดมากนะฮะซึ่งก็เหมาะสมดีกับสายนาฬิกาสำหรับนาฬิกาดำน้ำนะครับนาฬิกาดำน้ำเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้สายที่มันมีส่วนประกอบที่มันเงาเท่าไหร่เพราะว่าเวลาดำน้ำเนี่ยมันอาจจะเจอเม็ดทรายหรือว่าเจอเศษอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้ผิวน้ำเนี่ยมาทำให้มันเกิดรอยขีดข่วนได้นะครับเขาก็เลยพยายามจะเลี่ยงสิ่งที่มันเป็นเงาเนาะ
นาฬิกาดำน้ำส่วนมากเนี่ยเราก็เลยจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบด้านๆล้วนๆเลยเอ็นลิงก์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ็นลิงก์แบบตันเลยนะครับใหญ่โตมากๆนะฮะแล้วก็ดูแข็งแรงมากๆเลยเอ็นลิงก์แบบตันเนี่ยมันก็จะทำให้สายเนี่ยที่เชื่อมกับตัวเคสนะครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ตัวคอมันไม่โยกไปโยกมานะฮะจุดเด่นอย่างหนึ่งของสายเลยนะครับก็คือข้อกลางเนี่ยมันจะใหญ่มากเลยนะฮะคือบางคนอาจจะไม่ชอบที่ข้อกลางมาใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ามันดูเป็นแผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมใหญ่เกินไปนะครับแต่บางคนก็รู้สึกว่ามันเด่นดีมันดูเป็นข้อกลางที่นำสายตาดีอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าใครที่ชอบสไตล์ของสายแบบไหนนะฮะถ้าเราดูสายเนี่ยสังเกตดูมันจะมีส่วนประกอบตรงนี้ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆตรงนี้ทีแรกผมก็มันคืออะไรนะมันดูมีกลไกบางอย่างนะครับมันเป็นระบบสำหรับนักดำน้ำนะครับนักดำน้ำเนี่ยเวลาเขาใส่นาฬิกาพวกนี้ใช่ไหมฮะในชีวิตประจำวันของเขานะฮะเขาก็อาจจะใส่บนข้อมือแบบนี้ทั่วๆไปนะฮะใส่ไปเดินเที่ยวเดินห้างหรือว่าใส่ไปทะเลอยู่บนเรือละกำลังแล่นเรือยอชต์ละนะครับไปกลางทะเลเขาก็ใส่แบบนี้ไปแต่พอจังหวะที่เขาจะดำน้ำลึกอะไรแบบนี้เขาก็จะต้องใส่พวกเวทสูทหรือว่าพวกชุดสำหรับดำน้ำโดยเฉพาะใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะเป็นชุดที่คุมทั้งแขนหรือว่าคุมทั้งข้อมือเลยทำให้นาฬิกาตรงนี้มันอาจจะคับเกินไปแต่จะให้แบบพกตัวเปลี่ยนสายนาฬิกาเอาครีมไปครีบบนเรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่รอดใช่ไหมฮะนาฬิกาดำน้ำหลายยี่ห้อหลายเรือนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีในการขยายสายให้มันใหญ่ขึ้นอย่างเช่นเรือนนี้เนี่ยเขาก็จะใช้กลไกแบบนี้นะครับเราสามารถถอดออกมาเนี่ยเรางัดเข้าไปตรงนี้นะฮะตรงๆเลยปุ๊บแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการยืดระยะสายออกมาได้ประมาณนี้เลยแล้วพอนักดำน้ำเนี่ยใส่เวทสูทเรียบร้อยละเขาก็ใส่นาฬิกาเหมือนเดิมโดยที่มีตัวนี้ยืดออกมาแล้วก็ snap ไปมันก็จะหลวมขึ้นในระดับหนึ่งเลยทำให้มันอาจจะแบบเกาะอยู่บนเสื้อของเขาได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นฟังก์ชันในการยืดสายอย่างหนึ่งของไซโก้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะครับฟังก์ชันการยืดสายแบบนี้ยังไม่สามารถใกล้เคียงกับฟังก์ชันของ Rolex Submariner หรือว่าของ Mido ที่เป็นตระกูลดำน้ำบางรุ่นได้เลยนะครับเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยสามารถแบบปรับได้อย่างง่ายมากๆนะฮะอย่างเช่น Rolex Submariner เนี่ยเราสามารถปรับระดับความยืดความหดของเขาได้เนี่ยแบบละเอียดมากๆเลยนะครับทีละมิล2มิลอะไรแบบนั้นเลยอันนี้มันอาจจะดูเป็นข้อที่ไกลไปหน่อยอย่าง Mido เนี่ยเขาจะมีการบีบที่ตัวบัคเกิลแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยบางทีเราไม่ต้องถอดนาฬิกาเลยนะครับก็สามารถใช้งานแบบนั้นได้เลยถือว่าสะดวกมากๆตัวนี้ก็อาจจะดูแบบไม่ได้สะดวกมากอย่างที่คิดเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับเก็บสายก็เก็บแบบนี้บีบเข้าไปแน่นๆค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะฮะขนาดตัวเคสเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 43.5 มิลนะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะฮะแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13.2 มิลในการดำน้ำลึก200 เมตรเนี่ยหนาในระดับนี้ก็ถือว่า make sense นะครับไม่ได้ดูใหญ่ดูเทอะทะจนเกินไปตัวฝาหลังก็จะไม่ได้โชว์ movement ด้านในนะครับก็จะเป็นฝาหลังแบบปิดแบบนี้ไม่มีดีเทลอะไรมากนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือนะครับเจ้าตัว MM 200นะครับพอมันมาอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนแบบผมนะฮะมันก็จะออกมาเต็มข้อประมาณนี้นะครับแน่นอนว่ามันเป็นนาฬิกาขนาด 43 มิลที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมันก็จะดูบึกบึนขึ้นมามากๆเลยแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของนาฬิการุ่นนี้นะครับด้วยความที่ตรงข้อกลางของ End Link ตรงนี้ครับมันจะไม่ได้ยื่นออกมาเยอะมากๆนะฮะทำให้สายเนี่ยมันก็ยังจะพอโอบกับข้อมือผมได้อยู่เพราะอย่างบางรุ่นนะครับตรงเนี้ยมันจะยื่นออกมาจากตัวเรือนเยอะเกินไปทำให้ตัวเรือนเนี่ยมันจะดูกลางและสายมันก็จะไม่สามารถโอบข้อมือเล็กๆได้นะฮะมันก็จะดูแบบเถอะทะมากๆเลยแต่อันเนี้ยมันก็ยังกระชับได้อยู่แต่ก็ถือว่าต้องเอาข้อเนี่ยออกเยอะพอสมควรนะฮะอย่างข้างเนี้ยผมเหลือแค่2ข้อเล็กเองถือว่าน้อยมากๆเพราะมันมีระบบยืดสายตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ผมต้องถอดสายไปเก็บเยอะมากๆเลยความรู้สึกในตอนใส่นะครับแน่นอนว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากมันก็เลยรู้สึกว่าถ่วงนิดนึงมีความทิ้งน้ำหนักพอสมควรนะครับเวลาใส่เดินก็รู้สึกได้เลยว่ามีอะไรบางอย่างเกาะอยู่บนแขนหนักๆนะฮะมันจะไม่ได้เบาเหมือนนาฬิการุ่นอื่นไซโก้ที่เคยรีวิวไปนะครับถ้าเกิดจะให้มีสิ่งที่ผมขัดใจนิดนึงที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกชะตาสักเท่าไหร่ก็จะมีเข็มชั่วโมงผมไปชอบเข็มชั่วโมงของพวก Marine Master 300นะฮะพวกตระกูลเข็มตรงๆสี่เหลี่ยมทรงเหลี่ยมๆมากกว่านะฮะไอ้เข็มชั่วโมงแบบเป็นเมาส์เนี่ยผมว่ามันอาจจะดูแบบดูเด่นเกินไปนะฮะเด่นกว่าชาวบ้านเลยมันเหมือนกับจะแย่งซีนทุกอย่างที่อยู่บนหน้าปัดไปเลยนะฮะแล้วยิ่งด้วยแบบเบเซลเขาจะแบบบางๆด้วยนะฮะทำให้แบบไอ้เข็มแล้วก็ไอ้เม็ดข้างในเนี่ยมันใหญ่เด่นขึ้นมามากๆควรตาไปนิดนึงถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากเปลี่ยนเข็มชั่วโมงมากๆส่วนอื่นๆที่ผมอาจจะรู้สึกว่ามันก็ดีแต่ยังไม่สุดก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าปัดด้านในที่มันเป็นดำด้านผมเนี่ยจะชินกับพวก Rolex Submariner ที่ด้านในมันเป็นดำเงานะฮะแล้วพอมันเป็นดำด้านเนี่ยหลายๆมุมนะครับเวลามันเจอแสงมันจะมีความเทาฮะซึ่งผมมันไม่ค่อยชอบนาฬิกาเทาๆอะไรที่มันแบบไม่ค่อยดำสนิทอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อย่างเรือนนี้มันจะออกเทาพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดูถ้าเกิดมันไม่ได้เข้าที่ร่มแล้วก็เจอเงาที่เหมาะสมมันก็จะสะท้อนสีเทาอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะมันจะมีความเทาแบบอ่อนๆเลยนะฮะใครที่ชอบนาฬิกาเข้มๆดำๆสนิทอาจจะแบบรู้สึกว่าไอเนี้ยมันอาจจะเทาไปนิดนึง
ส่วนตอนใส่ใช้งานจริงเนี่ยก็ถือว่ารัดข้อมือได้ดีมากๆเลยนะครับผมว่าไอ้ฟังก์ชันเนี่ยประโยชน์ในการใช้งานในเมืองเนี่ยน้อยมากเลยนะฮะคือต้องไปดำน้ำแล้วก็ใส่เวทสูทเป็นจริงเป็นจังเท่านั้นเลยแต่ว่าอย่าง Rolex Submariner เนี่ยที่มันปรับได้แบบละเอียดมากๆเนี่ยเวลาเราแบบเหงื่อมันออกหรือว่าแขนซ้ายเนี่ยไปยกของไปทำอะไรมาเยอะๆเนี่ยเลือดเรามันจะสูบฉีดใช่ไหมครับแล้วมันจะทำให้ข้อมือเราขยายขึ้นนิดนึงทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะปรับแบบขยักนึงเหมือนไซโก้มีไมโครแอดจัสแบบเนี้ยก็คือเวลาเรารู้สึกแน่นเนี่ยเราก็สามารถปรับขึ้นมารูเล็กๆได้นะฮะมันก็จะดูสบายขึ้นเวลากลางคืนอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยข้อมือเราก็จะหดเราก็สามารถปรับเข้าได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าเป็น Rolex เนี่ยจะสะดวกมากแต่ผมว่าอันเนี้ยฟังก์ชันเนี่ยมันเอ็กซ์ตรีมไปหน่อยคือมันสำหรับนักดำน้ำจริงๆแหละนะครับคนที่เอามาใส่ในเมืองก็อาจจะแบบไม่ได้ใช้เลยอะไรแบบนั้นแต่ถ้าเป็นความสวยงามก็ต้องยอมนะฮะถือว่าสวยงามมากนะครับขอบเบเซลนี่เงามากๆเลยนะฮะสวยงามมากเลยเป็นอลูมิเนียมเคลือบสีเงามานะครับตัวขอบเบเซลเนี่ยมีจุดหนึ่งที่ต้องพูดนะฮะก็คือเรื่องของการหมุนขอบเบเซลผมว่าขอบเบเซลของเรือนเนี่ยมันแน่นมากเลยนะฮะเวลาผมจะหมุนเนี่ยคือออกแรงเยอะมากพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดเป็นนักดำน้ำเนี่ยลองนึกภาพการแบบใช้งานจริงผมว่ามันอาจจะแข็งเกินไปนะสำหรับการที่แบบคนจะเอาไปใช้ใต้ทะเลอะไรแบบนี้อีกอย่างหนึ่งขอบเบเซลของเขาเนี่ยครับตัวหยักของเขามันจะไม่ได้ใหญ่คือไซโก้บางรุ่นขอบตรงนี้ตัวหยักของขอบเนี่ยมันจะใหญ่มากๆเลยนะฮะลองนึกภาพว่าเราใส่ถุงมือหรืออะไรแบบนี้แล้วเราจับเนี่ยเราจะหมุนได้อย่างง่ายเลยแต่ขอบเนี่ยมันเป็นขอบแบบเล็กๆอารมณ์หน้าตามันเหมือนแบบขอบเหรียญอะไรแบบนี้เวลาหมุนเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้ติดมือมากแล้วก็มันแน่นด้วยทำให้เวลาหมุนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากพอสมควรนะฮะแต่รวมๆถือว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดีมากๆนะฮะความสมส่วนความเงางามความเท่เนี่ยให้แบบเต็มที่เลยซึ่งผมชอบเรือนนี้มากกว่าตัว MM 300มากๆผมเคยไปลอง MM 300มาแล้วเนี่ยใส่ปั๊บเนี่ยโอ้โหดูอย่างกับใส่โล่กับตันอเมริกาอะไรแบบนั้นนะฮะใหญ่โตมากๆคือมันใหญ่เกินไปสำหรับข้อมือผมแบบมากๆเลยนะฮะสำหรับราคาเรือนนี้นะครับราคาป้ายไทยเนี่ยตั้งมาค่อนข้างจะแพงนะฮะ 30,000 กว่าบาทแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะมีขายในพวกกลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่มที่ขายไซโก้อยู่แล้วนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณแถวๆหมื่นปลายหรือว่าถ้าเป็นมือ2สภาพไม่ได้ใหม่มากเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 อะไรแบบนี้ก็น่าจะหาได้แล้วนะครับราคาประมาณแบบซูโม่เลยสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง Notification นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเราจะได้เห็นทันทีเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ